วัสดีครับวันนี้เรามาเยือนถิ่นระยองครับครับผู้นำทีมครับน้องเกตครับกับไต่ชื่ออะไรนะปุ้ยครับไต่ปุ้ยครับแห่งระยองครับนี่คนเข้าครับไม่คนจริงครับฟอร์จูนเดี๋ยวไม่มีขาตั้งกล้องมาแป๊บนึงนะ สวัสดีครับวันนี้เขาไป1 วันครับทะเลระยองเดี๋ยวไต่จะพาออกไปตกปลาเก๋าเล็กๆเล่นครับน้ำทะเลเรียบร้อนมากครับร้อนมากลากคนรอเลยครับเล็กโอ้ตัว307ตัว307ครับเต็มปากเลยครับครับปลาหมึกหอมไต่ปุ้ยครับเอามาไว้ใกล้หน่อยครับแรกไม่ได้ครับเดี๋ยวหมึกใส่ครับสนใจตกหมึกได้เลยครับหมึกงามเลยอันนี้ผลงานครับผมชายฝั่งปลาเก๋าครับขอบคุณเจ้าของทริปด้วยครับน้องเกตครับระยองกับไต่ปุ้ยครับระยองครับน้องก้าอีกคนหนึ่งทำงานไม่ได้มาเมื่อคืนแล้วเมาไปแล้วเมาไปเมื่อคืนแล้วครับนี่ครับกำลังจะเดินทางกลับเข้าฝั่งมาตกหมึกกับจบทริปวันนี้ผลงานของไต่คนเดียวเลยหมึกหอมครับ10 ตัวแป๊บเดียวไต่ปุ้ยครับจบทริปวันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์Subscribeให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับทริปหน้าเจอกันครับงานทะเลครับเจอกันใหม่ครับเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวผมจะต้องมาตามหาปลาเก๋าใหญ่ที่หลุดเมื่อวานให้ได้ครับขอบคุณครับ